ใส่แมสก็สแกน Face ID ได้ด้วย iOS 14.5 สวัสดีค่ะเมย์จากเพจ iPhone iOS Thailand นะคะ iOS 14.5 Beta นะคะออกมาให้เราได้ทดลองใช้กันที่น่าสนใจทำให้รู้สึกว่าต้องอัพแล้วเนี่ยก็คือว่ามันมีฟีเจอร์นะคะที่ทำให้เมื่อเราใส่แมสนะคะสามารถสแกน Face ID ได้อย่างที่ทราบกันนะคะว่าช่วงระยะเวลา1ปีที่ผ่านมานะคะเราจำเป็นจะต้องใส่แมสกันแทบจะตลอดเวลาการที่เราจะต้องสแกน Face ID เนี่ยมันไม่สามารถใช้งานได้นะคะพอเราออกไปข้างนอกบางครั้งเนี่ยเราพยายามจะหลีกเลี่ยงการที่เราจะต้องมาจับหน้าจอหรือว่าต้องพิมพ์รหัสในที่สาธารณะอะไรก็แล้วแต่นะคะถ้า Face ID มันไม่ทำงานเราจำเป็นต้องพิมพ์รหัสทาง Apple ก็เลยได้พัฒนาตัว iOS 14.5 นะคะเพื่อให้แก้ปัญหานี้ค่ะเราสามารถสแกน Face ID ได้โดยที่ใส่แมสนะคะเพียงแต่ว่าเราจะต้องมี iPhone ที่เป็น iOS 14.5 แล้วก็ Apple Watch นะคะที่เชื่อมกันอยู่นะคะอัปเดตเป็น Watch OS 7.4 นั่นเองค่ะทำงานยังไงนะคะเมื่อเราอัปเดตเรียบร้อยแล้วทั้ง2อย่างนะคะเราจะต้องเข้าไปที่การตั้งค่านะคะใน iPhone นะแล้วก็เลือกไปที่รหัสและ Face ID นะคะหลังจากนั้นนะคะให้กดที่ Apple Watch นะคะว่า Unlock with Apple Watch เรากดเปิดปุ๊บแค่นี้ก็เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาเทสกันดูนะคะตัวฟีเจอร์ตัวนี้นะคะจะดีเทคต่อเมื่อเราใส่แมสนะคะถ้าเราไม่ใส่แมสเนี่ยเขาก็จะสแกน Face ID ปกตินะคะแต่ถ้าเราใส่แมสเครื่องดีเทคเจอปุ๊บเขาจะทำงานแบบนี้นี่เลย Apple Watch นะคะจะปลดล็อก iPhone ไปแล้วเดี๋ยวไม่ลองให้ดูใหม่นะนี่จะขึ้นแบบนี้นะคะแล้วเราก็สามารถปลดล็อกใช้งาน iPhone ของเราได้เลยค่ะไม่ต้องกดรหัสนะคะเราก็สแกนได้ภายใต้ที่เราใส่แมสด้วยมีประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับฟีเจอร์นี้นะคะที่ช่วยให้ปลดล็อกในตอนที่เราต้องใส่แมสอยู่เป็นประจำนะคะทำให้เราไม่ต้องกดรหัสในที่สาธารณะนะคะใครที่อัปเดตแล้วนะคะลองเล่นแล้วนะคะคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะเมย์และทีมงานรออ่านอยู่ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกด Subscribe เพจเราไว้ด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดทุกๆการอัปเดตค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ